วันนี้อยู่กับ Cherry V3 อีก1คันนะครับเข้ามาจัดเต็มจัดหนักที่ V-Power นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับก็มีในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเลือกเป็นล้อ Forge สั่งตัดขนาด20นิ้วกว้าง9 offset 18ครับก็เป็นลายที่ลูกค้าชอบนะครับแล้วก็อยากให้เราทำออกมาให้เป็นฟิตเมนต์ที่พอดีกับเจ้า Cherry V3 เลยแล้วก็ในส่วนของตัวยางนะครับเลือกเป็น Toyo Open Country AT3 ขนาด 265/50R20 ครับที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับเลือกอัปเกรดเป็นตัว Pro Fender Fit นะครับชุดโชคสตัดปรับเกลียวสำหรับ V23 ขับ 4 โดยเฉพาะที่สามารถปรับเซตยกสูง Standard แล้วก็โหลดได้ในตัวเดียวกันนะครับและอีกสำคัญเลยก็คือในส่วนของตัวระบบเบรกนั่นเองนะครับก็เลือกอัปเกรดเป็นของ Rotora Brake นะครับก็ทั้งหน้าและหลังเลยเดี๋ยวใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามขึ้นขนาดไหนรับชมไปพร้อมกันเลยครับ